วัสดีค่ะแล้วมาตอนที่ EP ที่4เลยนะคะหลังจากที่เราได้ถักต่อตัวเสื้อลงมาเราจะนับจากจุดใต้รักแร้เลย1 2 3 4 5 6ถึงช่วงลายที่6นะคะหรือก่อนจะถึงสะดือนั่นเองเราจะทำการเพิ่มลายค่ะในแถวที่6นี้ตรงตัว F หรือตัวในลายเนี่ยจะเหลือ6หลักด้านข้างๆก็จะเริ่มขึ้นช่วงดอกที่7นะคะในช่วงนี้ปกติแถวต่อไปเราจะถัก F ขั้นด้วยโซ่2 4หลักใช่ไหมแต่ตั้งแต่ช่วงนี้นะคะเราจะเริ่มขยายงานเราก็จะถัก F ขั้นด้วยโซ่2 5หลักแถวต่อไปก็จะมีเม็ดข้าวโพด4เม็ดวิธีถักก็จะเหมือนกับแขนเสื้อตัวที่เราเคยสอนไปแล้วนะคะนี่ค่ะเราถึงช่วงนี้ใช่ไหมทีนี้เราก็จะเริ่มขยายงานตรงช่วงเอวก็จะเป็นเหมือนปล่อยหางปลานะคะตรงนี้แต่ถ้าใครไม่ชอบก็อยากจะถักเป็นลายตรงแบบนี้เลยก็ได้นะคะแล้วก็ปิดจบริมแบบนี้ค่ะเหมือนกันเลยทุกอย่างใครเข้าใจแล้วก็สามารถถักไปยาวๆเลยนะคะแต่เดี๋ยวเราจะมาสาธิตนิดนึงสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจค่ะเราจบงานตรงนี้พอดีเราจะเปลี่ยนเฉดสีเลยนะคะเราจะขึ้นงานในหลักถัดไปแถวที่แล้ว6หลักแถวนี้ก็จะเหลือ4หลักนะคะเราขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็หลักที่2หางไหมเราเก็บไปเลยหลักที่3หลักที่4นี่ค่ะเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายแถวนี้ก็จะเหลือ F 4หลักรวมโซ่นะคะตรงนี้ขั้นงานเหมือนเดิมด้วยโซ่3จุดเปลี่ยนก็แค่ตรงนี้เองนะคะปกติ F โซ่2 4หลักนะแต่ในจุดนี้เราจะถัก F ขั้นด้วยโซ่2ทั้งหมด5หลักค่ะที่3หลักที่4หลักที่5F โซ่2 5หลักเราก็จะได้4ช่องนะคะ1 2 3โซ่3แล้วก็ถักเหมือนเดิมค่ะในลายเว้น1หลักหรือเว้นหลักแรกแล้วก็ลงในหลักถัดไป1 2 3 4ครบ4หลักก็โซ่3แล้วก็ถักแบบนี้ค่ะถักลายขยายสำหรับลายต่อไปF ขั้นด้วยโซ่2 5หลักพอหลักที่5เราถักโซ่3แล้วก็เว้น1หลักปักลงในลายเลยนะคะถักแบบนี้วนรอบตัวจนจบแถวค่ะเราถักวนมาจนสุดแถวนะคะแล้วก็จบแถวด้วยโซ่3แล้วก็ซีดึงผ่านตรงโซ่3ตรงจุดเริ่มต้นแถวต่อไปเลื่อนเข็มเข้าไปในหลักถัดไปค่ะโซ่3แทน F หลักแรกแล้วก็ F ลงไปในหลักถัดไปแถวนี้จะเหลือ F ในลาย2หลักนะคะทีนี้ก็ถักเหมือนเดิม1 2 3ด้วยโซ่3แล้วก็แถวต่อไปทำเม็ดข้าวโพดเพียงแต่ว่าปกติมี3เม็ดแต่ตรงนี้จะเป็น4เม็ดค่ะขั้นด้วยโซ่5แล้วก็เม็ดที่2ลงไปเลยค่ะ F 4หลักพลิกงานปักลงหลักแรกดึงผ่านโซ่5ถักผ้าฟังเสียงนกไปด้วยนะคะแถวนี้นกเยอะ
ครบ4เม็ดก็โซ่3แล้วก็ลงในลายเลยค่ะเว้นหลักแรกตักหลักที่2ขึ้นมาแล้วก็หลักที่3นี่ค่ะมันก็จะเว้นหน้า1หลักหลัง1หลักแถวนี้ก็จะเหลือ2ทีนี้ก็ถักเหมือนเดิมนะคะด้วยโซ่3แล้วก็ถักเม็ดข้าวโพดเราคงไม่ต้องถักให้ดูแล้วเนาะถักไปจนสุดแถวเราถักยาวมาจนสุดแถวจบงานด้วยโซ่3แล้วก็ซีดึงผ่านตรงโซ่3ที่เราเริ่มงานค่ะดึงผ่านในแถวต่อไปก็จะเหลืออยู่บนยอดนี้1หลักโซ่3แล้วก็เข้าลายค่ะเราจะเลื่อนเข็มเข้าไปหลักตรงกลางนะคะแล้วก็ดึงผ่านขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F แล้วก็ขั้นงานด้วยโซ่3เป็นโซ่6ค่ะในนี้3ช่องนะคะช่องแรกเราจะถัก F 6ตัวช่องที่2เราจะถัก7แล้วก็ช่องริมสุดท้ายตรงนี้ก็จะถัก6 F ลงไปค่ะ1 2 3 4 5 6ช่องแรก6หลักช่องที่2 7 1 2 3 4 5 6 7ช่องสุดท้ายก็ F 6หลักเหมือนกันกับช่องแรกค่ะ2 3 4 5 6ทั้งหมดจะมี F 19ตัวคั้นงานด้วยโซ่3แล้วก็ปิดลายนี้ด้วย F ลงไปตรงกลางเลยก็จะเหลือ1หลักอยู่บนยอดนี้โซ่3แล้วก็เริ่มถักลงในลายนะคะ F 6หลัก F 7หลัก F 6หลักทั้งหมดจะได้ F 19ตัว6หลักแล้วก็มา7หลักช่องสุดท้าย F 6หลักให้ถักแบบนี้วนรอบจนสุดแถวเราถักมาจนสุดแถวเราจะจบแถวนี้ด้วยโซ่3แล้วก็ปักลงไปในโซ่3ตรงจุดจบแถวตรงนี้ก็จะเหลือโซ่3นะคะแล้วก็ดึงผ่านแถวต่อไปก็จะเป็นคั้นงานด้วยโซ่7ในลายก็จะมี F 10หลักค่ะก่อนอื่นเราจะเลื่อนห่วงหรือไต่โซ่นะคะมาในหลักที่2ข้ามหลักแรกค่ะเราปักเข็มเข้าไปในหลักที่2งัดขึ้นมาดึงผ่านก่อนเราจะขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักแรก F หลักที่2ปักลงไปในหลักถัดไปเลยค่ะอันนี้เราจะดึงไหมมันไม่ตีเกลียวมันถักยากเราก็จะสะกิดมาด้วยกลัวมันหลุดดึงขึ้นมาให้เท่ากันเป็นหลักที่2แล้วก็หลักที่3หลักที่4หลักที่5ในช่องแรกเราถักครบ5หลักก่อนที่เราจะไปช่องที่2ให้เราปักลงระหว่างนี้นะคะระหว่างลายเนี่ยหลักที่6ลงไปค่ะแล้วก็หลักที่7เริ่มเข้าไปในล็อกที่2หรือช่องที่2เลยนะคะหลักที่7หลักที่8หลักที่9แล้วก็หลักที่10เช็คงานค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบ10หลัก
เราจะขั้นงานด้วยโซ่2นะคะ แล้วก็ให้ปักลงในหลักเดิมเมื่อกี้นี่ค่ะดึงขึ้นมาปลดนี่คือหลักที่1นะคะของฝั่งนี้ละแล้วก็หลักที่2หลักที่3หลักที่4ในช่องที่2หมดแล้วนะคะก่อนจะไปช่องสุดท้ายก็อย่าลืมปักลงระหว่างนะคะมันจะเหมือนกันฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะอย่าลืมตรงนี้หลักที่5หลักที่6หลักที่7หลักที่8หลักที่9แล้วก็หลักที่10หลักสุดท้ายก็จะเหลือหน้า1หลักหลัง1หลักนะคะงานเราก็จะแยกซ้ายแยกขวานะคะขั้นงานตรงนี้ด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ถักปกติเลยค่ะพันเข็มเว้น1หลักเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมกับอันนี้เลยเราจะทำให้ดูอีก1ครั้งหลักที่1หลักที่2หลักที่3หลักที่4หลักที่5ได้ครบ5หลักก็หมดช่องที่1ก่อนจะไปช่องที่2ก็ปักลงระหว่างนี้แอบลงไปค่ะเป็นหลักที่6แล้วก็เข้าไปในช่องที่2นะคะอีก4หลัก1 2 3 4ก็จะได้ครบ10หลักขั้นงานด้วยโซ่2แล้วก็ซ้ำลงหลักเดิมเป็นหลักที่1หลักที่2 3 4ช่องที่2ก็จะหมดก่อนจะไปช่องสุดท้ายก็อย่าลืมปักลงระหว่างนี้1หลักเป็นหลักที่5แล้วก็หลักที่6หลักที่7 8 9 10ขั้นงานด้วยโซ่7สำหรับฐานดอกถัดไปนะคะถักแบบนี้ทุกดอกวนไปจนสุดแถวอย่าลืมว่าตรงนี้มีแอบ1หลักแล้วก็ฝั่งนี้อีก1หลักนะคะตรงนี้ขั้นด้วยโซ่2ถักแบบนี้วนไปจนสุดแถวเราถักจนสุดแถวจบงานด้วยโซ่7แล้วก็ปักลงไปในโซ่3ดึงผ่านในแถวต่อไปนะคะก็จะเริ่มขึ้นฐานดอกด้วยเหมือนทรงกลวยนี่ค่ะขั้นด้วยโซ่3ขั้นงานด้วยโซ่3ในลายก็จะเหลือF 8หลักก่อนอื่นเลื่อนเข็มเข้าไปในหลักที่2ดึงผ่านขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักที่1 F หลักที่2ลงไป F หลักที่3หลักที่4หลักที่5หลักที่6หลักที่7แล้วก็หลักที่8ก็จะเหลือ1หลักหน้าหลังนะคะเสร็จแล้วขั้นงานด้วยโซ่3แล้วก็ F ลงในโซ่ตรงที่ว่าเราถักโซ่2นี่ค่ะถักลงไปเลย F ขั้นงานด้วยโซ่3 F ลงที่เดิมก็จะได้ฐานดอกใหม่ขึ้นตรงนี้นะคะเหมือนกันปกติแล้วนะคะทีนี้ฝั่งนี้ก็โซ่3แล้วก็ถักเหมือนกันค่ะเว้น1หลักปัก F ลง8หลักถัดไป1 2 3 4 5 6 7 8ครบ8หลักนะคะดอกแยกซ้ายแยกขวาตรงนี้ก็จะผุดขึ้นฐานดอกใหม่โซ่3ถักฐานดอกค่ะ
ลงในโซ่สี่นะตรงไหนเป็นโซ่เจ็ดปักลงในโซ่สี่ขั้นงานด้วยโซ่สาม F ลงที่เดิม1 2 3แล้วก็ขึ้นลายนะคะ F 8หลักเว้นหลักแรกกับหลักสุดท้ายแล้วก็ทำฐานดอกลงในนี้ค่ะเหมือนกันกับแบบนี้นะถักแบบนี้วนรอบจนจบแถวถักมาจนสุดแถวแล้วจบงานด้วยโซ่สามแล้วก็ปักเข็มในโซ่สามตรงจุดเริ่มต้นดึงผ่านจบแถวนี้แถวต่อไปก็จะเป็น F 2หลักรวบพร้อมกันขั้นงานด้วยโซ่สี่ F 2หลักลงที่เดิมในลายก็จะเหลือ F 6หลักนะคะก่อนอื่นเลื่อนเข็มเข้าไปหลักถัดไปแล้วก็ดึงผ่านขึ้นงานด้วยโซ่สามแทน F หลักที่1แล้วก็ F ลงหลักถัดไปทั้งหมดจะมี F 6หลักF 6หลักรวมโซ่ขั้นงานด้วยโซ่3ตรงลายก็จะเป็น F ปลดค้างไว้ครั้งที่1ปลดครั้งที่2แล้วก็รวบพร้อมกัน1 2 3 4ขั้นงานด้วยโซ่4แล้วก็ F 2หลักรวบพร้อมกันลงที่เดิมขั้นงานด้วยโซ่3แล้วก็ถักดอกนี้นะคะเว้น1หลักปักลงไป6หลักถัดไปนี่ค่ะก็จะถักลายปกติคนถักก็ด้านเอาไหมกอเรียงมาสาธิตนะคะก็จะถักสะดุดถักลำบากนิดนึงยิ่งผ่านกล้องนะคะขออภัยด้วยนี่ค่ะเสร็จแล้วก็โซ่3แล้วก็ถักลงไปในนี้นะคะ F 2หลักรวบถักปกติเลยค่ะเหมือนตัวเสื้อเลยถักยาวไปนะคะวนรอบจนจบแถวถักยาวมาจนสุดแถวก็จบงานด้วยโซ่3แล้วก็ดึงผ่านกับจุดเริ่มต้นนะคะในแถวต่อไปเราก็ถักปกติเลยนะคะดอกนี้เราไม่ขยายแล้วเราก็มาดูมันก็จะตรงกับแถวนี้ค่ะ F โซ่2ทั้งหมด4หลักจะได้3ช่องในลายก็จะมี F 4หลักค่ะเลื่อนเข็มเข้าไปในหลักถัดไปขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักแรก F ลงหลักถัดไปแล้วก็ F อีก2หลักค่ะให้ครบทั้ง4หลักได้ครบ4หลักรวมโซ่ก็โซ่3ฐานดอกก็ F ลงไปโซ่2ตัวที่1 F ตัวที่2โซ่2 F ตัวที่3โซ่2 F ตัวที่4นี่นะคะเราจะได้ F 4หลักขั้นงานด้วยโซ่2จะมี3ช่องนะแล้วก็ลงฝั่งนี้ก็โซ่3แล้วก็เว้น1หลักปักลงไป4หลักถัดไปค่ะตักขึ้นมาให้สูงเท่ากันแล้วค่อยปลดนี่ค่ะถักเป็นแล้วเนาะแล้วก็ทำซ้ำๆแบบนี้นะคะวนไปจนจบแถวเลยถักยาวไปค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบแถวถักจนจบแถวแล้วก็ซีดึงผ่านในโซ่3เหมือนเดิมในแถวต่อไปก็จะเป็นเม็ดข้าวโพดแล้วก็ในลายก็จะเหลือ F 2หลักแล้วก็ถักตามลายที่เราถักมาเลยค่ะโซ่3แทน F หลักที่1แล้วก็ F ลงหลักถัดไปรวมโซ่ก็จะเป็น F 2หลักขั้นด้วยโซ่3แล้วก็ทำเม็ดข้าวโพดนะคะ3เม็ด
ได้เม็ดข้าวโพดครบ3 เม็ดก็โซ่3เสร็จแล้วก็ลงในลายเว้น1 หลักปักลง2 หลักถัดไปนี่นะคะเสร็จแล้วก็โซ่3แล้วก็ลงเม็ดข้าวโพดฝั่งนี้ถักแบบนี้วนรอบจนจบแถวในแถวต่อไปเราก็เริ่มขึ้นลายตรงนี้ค่ะก็คือ F 6 หลักช่องนี้ก็ F 6 หลักในลายตรงนี้ก็จะเหลือ F 1 หลักนะคะให้ Copy ไปเลยเราจะไม่สาธิตแล้วนะถักดอกนี้ให้จบแล้วลายข้างๆต่อไปก็จะถึงเม็ดข้าวโพดแบบนี้นะคะเรามาเจอกันค่ะตัดภาพมาตอนที่เราถักจนมาถึง F 2 หลักอยู่บนนี้นะคะแถวต่อไปเราจะเลื่อนห่วงเข้าไปแถวนี้จะเป็นแถวสุดท้ายปลายสุดขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F อยู่บนยอดนี้นะคะเหมือนแถวนี้ค่ะแล้วก็บวกด้วยโซ่3เป็นโซ่6เสร็จแล้วให้ x ลงไปข้างเม็ดข้าวโพด 1x x ตัวที่2ลงไปในเม็ดข้าวโพดเห็นไหมคะดึงผ่านโซ่3แทงผ่าน2 เส้นแล้วก็ดึงผ่านจะได้ตุ่มเล็กๆอยู่บนเม็ดข้าวโพดในโซ่5นะคะเราจะ x ครั้งที่1ลงไป x ครั้งที่2เราจะถักโซ่3แล้วก็ทำตุ่มแทงผ่าน2 เส้นดึงผ่านแล้วก็ x ลงไปในนี้1 ครั้ง x หลักถัดไปลงในเม็ดข้าวโพดก็จะทำโซ่3ทำตุ่มแบบนี้ค่ะเราจะทำ x 1 ครั้งแล้วก็ x ครั้งที่2ถักตุ่มด้วยโซ่3นะคะพอได้ตุ่มเสร็จแล้วก็ x ลงไป1 ครั้งในโซ่5แล้วก็ x ครั้งที่2นี่ทำตุ่มด้วยโซ่3เราจะเก็บริมนะคะถ้าใครมีริมสวยๆกว่านี้ก็ถักได้ตามสไตล์เลยนะคะทำตุ่มแล้วก็ x เสร็จแล้วก็มาทำตุ่มนะคะในเม็ดข้าวโพดเม็ดสุดท้ายแล้วก็ดึงผ่านทีนี้ในหลักนี้ให้ x ลงไปในนี้1 ครั้งโซ่3แล้วก็ให้ f ลงบนยอดนี้นะคะตรงกลางเลย1 ครั้งแบบนี้1 2 3ขั้นงานด้วยโซ่3แล้วก็ x ข้างข้าวโพดเหมือนจุดเริ่มต้นเลยค่ะครั้งที่1 x ครั้งที่2ลงไปในเม็ดข้าวโพดแล้วก็ถักตุ่มด้วยโซ่3ในโซ่5 x ครั้งที่1 x ครั้งที่2ทำตุ่มโดยโซ่3แทงผ่าน2 เส้นนะคะแล้วก็ดึงผ่าน x ครั้งที่1แล้วก็ x ครั้งที่2ลงไปในเม็ดข้าวโพดถักตุ่มโดยโซ่3นี่ค่ะเราจะถักสลับกันไปนะคะให้สังเกตงานในนี้จะมี5 ตุ่มเห็นไหมคะ x แล้วก็ตุ่ม x ตุ่ม x มันจะสลับกันนะคะแล้วก็พอมาถึงลายดอกตรงนี้ให้ x ก่อนโซ่3แล้วก็มาถัก f อยู่บนยอดตรงกลางโซ่3แล้วก็ให้ x ข้างๆนี้ก่อนนะคะแล้วค่อยไปทำตุ่ม x ตุ่ม x ให้ถักแบบนี้วนรอบจนจบแถวแล้วก็มาซีดึงผ่านตรงโซ่3ตรงจุดจบแถวตรงนี้ก็จะเหลือโซ่3ถักเก็บหางไหมให้เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จค่ะเราก็ได้ถักระบายชายของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นบานออกเหมือนหางปลาค่ะบานตรงปลายรับสะโพกนะคะแต่ถ้าใครไม่ต้องการบานเย้ยๆแบบนี้ก็สามารถถักตรงลงมาแล้วก็ถักเก็บริมในแถวช่วงตรงเม็ดข้าวโพดแบบนี้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้เพราะความยาวของคลิปจะได้ไม่ยาวเกินเราขอจบไว้แค่นี้ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าเราจะทำการเก็บคอแล้วก็ต่อแขนนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ